สบายดีทุกคนสบายดี FC ทุกคนเด้ออยู่ที่เมืองไทยและหลายจังหวัดกันเลยที่ว่าเข้ามารับส่งคลิปข้องเบาพิมพ์ตัวนี้นะทุกคนเบาพิมพ์อยากจะบอกว่ามื้อนี้อากาศร้อนหลายบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านของ FC แต่ละจังหวัดแต่ละภาคอากาศเป็นแบบใดทุกคนฝนตกแดดออกหรือว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาก็แล้วกันนะทุกคนและก็อย่าลืมรักษาสุขภาพก็ได้ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมทุกคนถ้าว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็เอาเสื้อกันฝนไปพร้อมหรือว่าเอาลมไปพร้อมทุกคนที่ว่ามีรถใหญ่ก็อาจจะสบายนิดนึงนะเพราะว่าฝนบ่ทึกและก็อย่าลืมทุกคนถ้ามาเบิ่งคลิปของเบาพิมพ์แล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามช่วยเบิ่งโฆษณาให้เบาพิมพ์ด้วยทุกคนเพื่อเป็นการสนับสนุน1คนต่อ1โฆษณาเบิ่งให้เบาพิมพ์เด้อทุกคนมาวันนี้เบาพิมพ์ก็ได้ไปเจอคลิปนึงที่ว่ากำลังโด่งดังเลยฝรั่งหลายๆประเทศยูทูบเบอร์ฝรั่งโดยเฉพาะก็คือยูทูบเบอร์ฝรั่งได้เอาคลิปนี้ข้องเมืองไทยไปรีแอคชั่นไล่แห่งทุกคนแล้วบ่พิมพ์ก็อยากจะพาทุกคนมาเบิ่งกันว่าเป็นคลิปนี้ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยทุกคนในทุกคนนี้ก็คือเรือพระที่นั่งนั่นเองนะทุกคนอยู่ที่เมืองไทยซึ่งว่าบ่พิมพ์ก็เคยเห็นแค่ตอนที่ว่าเข้าเริ่มแห่พิธีอย่างต่างๆนะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้บ่พิมพ์จะพาทุกคนมาเบิ่งแบบรายละเอียดกันเลยว่าเรือแต่ละลำมีความสวยงามกันแบบใดนะทุกคนบ่พิมพ์บอกเลยว่าความละเอียดความสวยงามของเรือแต่ละลำนี่สุดยอดแห่งทุกคนงามแห่งลวดลายไทยทุกอย่างที่ว่าในสร้างเข้าทำลงไปในเรือทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหวิจิตรไล่ทุกคนนะนี่คือเรือพระที่นั่งแล้วก็เป็นเรือเนี่ยก็บ่พิมพ์ก็จำบ่ได้ทุกคนเรือพระที่นั่งแล้วก็มีอีกตึมเรือนึงที่ว่าเป็นนี่ทุกคนอันนี้บ่พิมพ์ก็บ่จำชื่อบ่ได้นะทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่ามีลายแหงนะทุกคนและสิ่งที่บ่พิมพ์อยากจะมานำเสนอก็คือเป็นสิ่งที่บ่พิมพ์ก็ไปเจอความละเอียดแล้วก็การสร้างเรือนะทุกคนซึ่งว่าเรือที่ว่าเขาจอดไว้นี่ก็เรือสุพรรณหงส์บ่ที่บ่พิมพ์เห็นอยู่นี่ทุกคนถ้าว่าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนี่อันนี้ก็เป็นเรือแบบคล้ายๆกับเรือเป็นหัวพญาครุฑนะทุกคนซึ่งว่าคลิปนี้ก็เป็นการรีแอคชั่นนะทุกคนเอาคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนี่แหละว่าความสวยงามแบบไกลๆเป็นภาพที่เขาถ่ายเห็นรายละเอียดของเรือตามจุดต่างๆทุกคนบอกเลยว่างามหลายนะนี่นะทุกคนโอ้โหนี่เป็นแบบคล้ายๆกับหัวยักษ์นะซึ่งว่าจุดที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือหลายคนอาจจะฮู้แล้วก็หลายคนอาจจะเข้าไปเที่ยวชมกันแล้วนะคนไปชมกันมาหมดแล้วแหละนะนี่ก็คือแบบเป็นบอนคล้ายๆกับเป็นสถานที่เก็บเรือข้องพระที่นั่งนะทุกคนตอนนี้ก็อาจจะเป็นการบูรณะนะทุกคนเป็นการบูรณะเรือเกี่ยมเพราะว่าบ่พิมพ์ไปเห็นมาก็เป็นแบบคล้ายๆกับเป็นพลทหารที่ว่าเข้ามีการซ้อมเรือหรือว่าบูรณะเรือเป็นการรักษาเรือนั่นแหละนะไล่ๆย่างกันเลยบอกเลยว่างามแหงทุกคนซึ่งว่าจุดที่ว่าสถานที่ที่ว่าเก็บรักษาเรือนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะทุกคนเพราะว่าเรือหลักๆที่ว่าเข้ามาพายหรือว่ามาทำกิจกรรมต่างๆอยู่ในช่วงงานพิธีสำคัญของเมืองไทยก็คือแบบอยู่นำแม่น้ำเจ้าพระยานี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับซอยเล็กๆนะเป็นห้อพิพิธภัณฑ์ของเรือนี่ทุกคนจะมีการคล้ายๆกับมีการแบบซื้อตั๋วเลยซื้อปีเข้าชมนี่แหละนะสวยงามแห่งทุกคนที่เบาพิมพ์อยากจะเบาก็คือว่าเบาพิมพ์อยากจะนำเสนอก็คือเป็นสิ่งที่สร้างโดยก็ละสร้างที่ว่ามีฝีมือแห่งนะคนฝีมือแห่งนี่นะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็เริ่มต้นก็จะให้ทุกคนได้เห็นความงามของเรือแต่ละลำก่อนนะคนลวดลายต่างๆแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเห็นการซ้อมไปเจาะเบื้องล่างกันเลยนะการซ้อมพายเรือแต่ละลำกันบอกเลยว่าโอ้โหก่อนจะใดนะทุกคนก่อนจะพร้อมเพียงกันกับการซ้อมเรือของพลทหารนะแล้วก็อีกตึมอย่างหนึ่งมาพิมพ์5กับฮูว่าคนที่ว่าพายเรือนี่ก็คือเป็นพลทหารนะทุกคนของเมืองไทยนั่นเองทุกคนงามแหงแล้วก็เป็นเรือขนาดใหญ่นะทุกคนนี่แบบทายไกลๆให้เบิ่งเลยนะนี่ก็เป็นดานท้ายของเรือหรือว่าห้างเรือเป็นหัวของพญานาคแดนะเพราะว่าพิมพ์กับบูฮูเหมือนว่าเป็นซื่อเหือนะก็มีซื่อเหือยังแดเพราะฉะนั้นก็FC ได้หัวกับบอกว่าพิมพ์ได้ทุกคนนี่ให้บอกคล้ายๆกับมีในสร้างเข้ามาซ่อมแปลงหรือว่าบูรณะเรือที่ว่ามีรอยคิดควดหรือว่ารอยเปเพนิดหน่อยนะทุกคนใส่ชุดข้าวเนี่ยน่าจะเป็นพลทหารนะทุกคนเห็นบอกนี่อันนี้ทุกคนเริ่มละนี่คือการซ้อมพายเรือข้องพลทหารที่ว่า
ใดใส่จำนวนไล่นายกันเลยนะทุกคนคล้ายๆกับเป็นลานซ้อมโดยเฉพาะนะแต่ว่าเขาจะบริซ้อมอยู่ในเรือเถอะทุกคนนี่ก็เป็นคล้ายๆกับเข้าออกแบบจำลองคล้ายๆกับนั่งอยู่ในเรือนั่นแหละทุกคนนี่ไปเจาะเบื้องล่างกันเลยว่าการซ้อมมันเป็นแบบได้นะทุกคนบอกเลยโอ้โหเบื้องแต่อนาลายข้องอนาเนี่ยก็มันเป็นหลายเหือข้องอันพลทหารแต่ละคนอยู่หน้าแต่ละคนเพราะผิดว่าซ้อมหนักเลยนะนี่ เพราะว่าทุกคนนี่เหงื่อแตกกันเลยนะนี่แต่ละท่าแต่ละท่วงท่านี่ก็จะมีแบบครูฝึกนะครูฝึกหรือครูที่ว่าเข้ามาซ้อมมาซ่อนให้ก็คือครูฝึกนั่นแหละจะมีการ เปิดเพลงแล้วก็ขับลำไปพร้อมนะเพราะพิมพ์กับหัวเป็นบทเพลงเกี่ยวกับย่างดอกแต่ว่าเป็นบทเพลงที่ว่าฟังแล้วสนอหูมวนหูไล่ทุกคนมีเสน่ห์ไล่นะนี่หัวเหือที่ว่าเป็นเหือที่ว่าขนาดใหญ่เลยนะทุกคนป้าพิมพ์กับหัวอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะเพื่อป้าพิมพ์จะได้มีความรู้ในการทำคลิปเพิ่มเติมทุกคนก็คือป้าพิมพ์อยากถามว่าเรือที่ทุกคนเห็นและไล่ลำนี่นะเขาจะใส่ในช่วงเทศกาลได้เดทุกคนเรียกว่าในพิธีสำคัญยังใดของเมืองไทยนะเพราะว่าพิมพ์ไปเห็นมาก็บ่ค่อยจะได้เบิ่งรายละเอียดปันได้นะคนเห็นข่าวเมืองไทยนำเสนอไล่อยู่แล้วก็เห็นฝรั่งมารีแอคชั่นไล่นะกับคลิปเรือพาที่นั่งของเมืองไทยนะทุกคนโอ้โหเมืองโดดหลายทุกคนบ่ฮู้ว่าเรือแต่ละลำนี้เป็นสร้างฝีมือคนเดียวกันหรือบ่นะนี่ถ่ายไปไกลๆเลยทุกคนเห็นรายละเอียดเลยเพราะว่าหลายคนก็อาจจะเห็นแต่นี่ก็ภาพไกลๆอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่ว่ามีช่วงพิธีสำคัญหรืองานสำคัญที่ว่าเขาลองเรือเลยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพจำลองภาพวาดนี่จากอย่างนี่แหละ เก็บไว้ในตู้แก้วนะทุกคนโอ้โหนี่เลยทุกคนแต่ละลำแบบมีความอ่อนซอยความละมุนความมีเสน่ห์แล้วก็ความมีวิจิตรนะทุกคนมีมนต์ข้างแต่ละลำที่ทุกคนเห็นนี่แหละเป็นคล้ายๆกับหัวพญาครุฑหัวข้องหนุมานแล้วก็มีลวดลายเป็นแบบพญานาคนี่ต่างๆทุกคนนะแล้วก็บวกใส่กับลายไทยซี่ข้องเรือหลักๆก็จะเป็นแบบซี่ทองแดงเขี้ยวนะเป็นซี่เอกลักษณ์นี่ทุกคนมาวันนี้ก็เริ่มซ้อมกันอยู่ในน้ำแล้วแต่ว่าเป็นการซ้อมที่ว่าอยู่กับทีนะทุกคนแล้วก็จะมีแบบครูฝึกเขาบอกว่ายิงซ้อมยิงสำนานคุ้นพลเรือพาราสพิธีนะทุกคนอันนี้ก็เอาพิมพ์ว่าน่าจะเป็นแบบเป็นซี่พายเรือบ้านพิมพ์เป็นซี่พายนะหรือว่านักพายเรือเฉพาะ ห้องเรือพระที่นั่งนะมันบอกพี่น้องเพราะว่าน่าจะบอกเกี่ยวกับพวกซี่พายเรือเก่งๆเรือพายแข่งของเมืองไทยนะแต่ว่าอาจจะเป็นเรือพายเฉพาะเรือพระที่นั่งอย่างเดียวเขาซ้อมกันแบบหนักหน้าไล่นะทุกคนเพราะว่าพอพิมพ์ไปเห็นคลิปมาไล่คลิปแต่นี่เอามายกตัวอย่างมาทุกคนได้เห็นกันเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นทุกคนนี่กลับมาเบิ่งความสวยงามอีกตึมนึงทุกคนด้านในสถานที่เก็บเรือกับใหญ่โตมาโหฬารเลยว่าพิมพ์มักการทำที่จอดเรือนะทุกคนแต่ละลำจะมีเว็บซองว่างแล้วก็มีเขาอะไรแหละมีสถานมีอันโอ้ยเจอซื้อบุทึกนะทุกคนคล้ายๆกับที่เก็บเรือที่ว่ายกเรือขึ้นจากพื้นน้ำนะทุกคนคล้ายๆกับเป็นมอเตอร์อัตโนมัตินี่จากอย่างแหละทุกคนนี่แล้วก็ด้านข้างของเรือซ่องฟ้าก็จะมีแบบเขาปูพื้นโดยคอนกรีตให้นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมรอบเรือได้เลยนะบุฮูว่าปีเขาสมหรือว่าตัวเขาสมเรืออยู่ในสถานที่นี้ทุกคนบุฮูว่าคนละเท่าได้นะนี่ก็เป็นน่าจะเป็นพญาครุฑบอกท้าวเวสสุวรรณเป็นบอกพี่น้องถ้าว่าพิมพ์บอกเบาผิดก็ข้อโดดข้อไหวไล่นี่ทุกคนเขาซูมมาเห็นรายละเอียดของเรือโอ้ยทุกคนงดงามไล่ที่ว่าเบิ้งเราอย่างทุกลำนะทุกคนสวยงามไล่นะแบบอย่างไม่ไหม้กันทุกลำกันเลยนี่คือพญาครุฑนี่ทุกคนซี่ทองเลื่อมกันเลยนะแบบอย่างสวยงามกันเลยนี่ทุกคนว่าท่านยองเรือทุกคนแล้วคล้ายๆกับยกขึ้นมาจากพื้นน้ำนะคล้ายๆกับเอาเรือเข้าไปในซองวางข้องน้ำแล้วก็ยกขึ้นมานะเป็นท่านรองนี่เขาเอิ้นว่าเรือสุพรรณห้องเป็นบอกพี่น้องถ้าพอพิมพ์พูดผิดข้อโทษข้อไว้ไล่เด้ออันนี้ก็จะเป็นยักษ์ใช่ไหมหนุมานสีข้าว
ตรงด้านหน้าของเรือนะคนที่ว่าเป็นซ่องดำๆนั่นบ่เพราะพี่บอกว่าเป็นเหมือนกับกองหรือว่าเป็นทอนี่จากยางนี่แหละบอกว่าเป็นยังนะนี่ตัวนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกับหัวข้องอันพญานาคหลายหัวพญานาคนะวิจิตรกรรมแบบการออกแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยนี่ทุกคนนี่บอกท่านเก็บเรือสถานที่เก็บเรือทุกคนเป็นท่านยกขึ้นมาจากพื้นนำจากหน้านำนะเพื่อจะบริหารเรือแบบอยู่ในนำแซ่นำตลอดนี่แล้วก็อย่าลืมทุกคนถ้าว่าหูเรื่องงานพิธีเมืองไทยจัดในช่วงได้ที่ว่าเอาเหือออกไปนี่ทุกคนบอกประมาณนี้นะเป็นเหือที่ว่าเริ่มแห่ขบวนยังจากย่างนี่แหละพอพิมพ์ก็จำมาได้เพราะว่าอยากให้ทุกคนบอกได้เพื่อว่าพิมพ์จะได้ไป5คลิปมารีแอคชั่นนะทุกคนนี่ก็เป็นอีกตึมมนต์เสน่ห์หนึ่งนะทุกคนที่ว่าโด่งดังไปทั่วโลกกันเลยกับเรือพระที่นั่งข้องเมืองไทยนั่นเองทุกคนที่ว่ามีหลายๆคนโดยเฉพาะกับเป็นฝรั่งเอาไปทำคลิปไล่แห่งทุกคนไปรีแอคชั่นเพราะว่าฝรั่งกับส่วนมากก็อาจจะบ่เคยเห็นนะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือบ่พิมพ์นำที่ว่ายังบ่เคยเห็นทุกคนที่ว่าเป็นรายละเอียดขนาดนี้แต่ว่าภาพตอนที่ว่าล่องเรือแบบนี้บ่พิมพ์เคยเห็นข่าวอยู่ที่เมืองไทยมาไล่แล้วนะแต่ว่าคลิปนี้ก็พอมาเห็นรายละเอียดของเรือแล้วก็เรือแต่ละลำทุกคนบอกเลยว่าเป็นการทำเรือที่แบบสวยงามไล่นะเพราะว่าจะเป็นลวดลายรูปทรงเรือแล้วก็หัวเรือต่างๆที่ว่ามีทั้งพญาครุฑมีทั้งห้องแล้วก็มีหนุมานแล้วก็มียังอีกเต็มหลายอย่างเลยทุกคนนะนี่เห็นบอกเมื่อกี้นะตอนท้ายอยู่ในสถานที่เก็บเรือที่ว่าเป็นเรือเบิ้งคือว่าน้อยทุกคนพอแบบมีนายพลทหารเรือที่ว่าเข้าขึ้นไปพายแล้วเรือใหญ่มากทุกคนเห็นบอกอันนี้ก็เป็นภาพนิ่งแบบถ่ายแบบสวยๆทุกคนได้เบิ่งกันแบบอยู่ในแม่น้ำนะเริ่มทำการทำพิธีพิธีนี้ทุกคนแบบรูปลักษณ์หน้าตาข้องอันเกินนั่นแหละเอาพี่ไปจำอะไรแล้วทุกคนพอสับสนเลยนี่ทุกคนแบบหน้าตาแบบดุดันแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคนนี่เป็นการรวมภาพต่างๆให้ทุกคนเบิ่งกันกับเรือพระที่นั่งข้องเมืองไทยทุกคนนะอย่าลืมทุกคน FC คนได้หัวคอมเมนต์บอกพิมพ์กันได้ว่างานเขาจะจัดช่วงเดือนได้แล้วก็วันที่ยังเดี๋ยวว่าพิมพ์จะไป5คลิปมาเรีแอคชั่นให้คนได้เบิ่งนะแล้วก็อย่าลืม FC คนใหม่เข้ามาก็ช่วยกดติดตามให้ได้ทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ว่าทุกคนช่วยเบิ่งโฆษณาให้คนละ1โฆษณานะคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทุกคนเจอกันคลิปต่อไปพี่ข้องมาพิมพ์นะขอบคุณหลายๆเด้อ